ชินโตเป็นลัทธิความเชื่อโบราณของญี่ปุ่นคำว่าชินโตมาจากตัวอักษร2ตัวรวมกันคือชินหมายถึงเทพเจ้าและโตหมายถึงศาสตร์วิชาหรือวิถีทางชินโตจึงหมายถึงศาสตร์หรือวิถีแห่งเทพเจ้าเทพเจ้า8ล้านองค์คือความเชื่อหลักของชินโตที่เชื่อว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีคามิหรือเทพเจ้าสถิตอยู่ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นภูเขาป่าไม้แม่น้ำลำธารทะเลสายลมบ้านเรือนหรือไร่นาและมีการสร้างจินจะหรือศาลเจ้าขึ้นเพื่อเป็นที่สถิตของคามิและให้ผู้คนมาเยี่ยมชมสักการะอธิษฐานขอพรและเข้าร่วมเทศกาลสำคัญต่างๆเช่นเซตสึบุนหรือเทศกาลปาถั่วขับไล่ยักษ์ร้ายชิจิโกซังหรือเทศกาลฉลองการเจริญวัยของเด็กๆคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาไปเยี่ยมชม5ศาลเจ้าชินโตที่สำคัญของญี่ปุ่นกันครับ 1. ศาลเจ้าฟูจิมิอินาริศาลเจ้าฟูจิมิอินาริตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกียวโตสร้างขึ้นตั้งแต่ก่อนที่เกียวโตจะได้รับการสถาปนาเป็นเมืองหลวงคือปีคริสตศักราช794จุดเด่นคือประตูโทริอิสีแดงสดนับพันต้นทอดยาวไปตามทางเดินขึ้นสู่ภูเขาอินาริอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสูงกว่า233เมตรฟูจิมิอินาริถือเป็นศาลเจ้าที่สำคัญที่สุดในบรรดาศาลเจ้าหลายพันแห่งที่อุทิศให้กับอินาริเทพเจ้าแห่งข้าวในบริเวณศาลเจ้าจะพบรูปปั้นสุนัขจิ้งจอกจำนวนมากเนื่องจากเชื่อกันว่าสุนัขจิ้งจอกเป็นผู้ส่งสารของอินาริที่หน้าทางเข้าศาลเจ้านักท่องเที่ยวจะพบกับประตูโทริอิสีแดงยักษ์ดูโดดเด่นเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างโลกแห่งจิตวิญญาณและโลกมนุษย์ที่นิยมใช้สีแดงเพราะเป็นสีแห่งชีวิตและช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ถัดจากประตูโทริอิจะพบกับประตูทางเข้าที่เรียกว่าโรมงซึ่งสร้างขึ้นจากเงินบริจาคในปี 1589 โดยโทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ผู้นำที่มีชื่อเสียงของญี่ปุ่นเมื่อเดินเข้าไปจะพบกับโถงหลักของศาลเจ้าที่เรียกว่าฮอนเดนเป็นที่สำหรับถวายเครื่องบูชาแก่เทพเจ้าประจำถิ่นหลังจากนั้นจะเข้าสู่เส้นทางเดินป่าที่แน่นขนาดไปด้วยประตูโทริอินับพันเรียงขนานกันไปตลอดเส้นทางประตูเหล่านี้มาจากการบริจาคโดยบุคคลและบริษัทต่างๆโดยจะสังเกตเห็นชื่อของผู้บริจาคที่อยู่ด้านหลังประตูแต่ละบานการเดินป่าขึ้นสู่ยอดเขาอินาริและกลับลงมาใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงระหว่างทางจะสังเกตเห็นศาลเจ้าขนาดเล็กหลายแห่งพร้อมซุ้มประตูโทริอิขนาดเล็กตามเส้นทางยังมีร้านอาหารที่ขายอาหารพื้นเมืองเช่นอินาริซูชิคิซึเนะอุด้งหรืออุด้งจิ้งจอกรวมถึงอาบุระอาเกะหรือเต้าหู้ทอดที่ว่ากันว่าเป็นอาหารโปรดของสุนัขจิ้งจอกเมื่อเดินขึ้นสู่ยอดเขาจำนวนประตูโทริอิจะค่อยๆลดน้อยลงจนเมื่อไปถึงสี่แยกโยซึซึจิก็จะพบกับจุดชมวิวอันงดงามของเกียวโต 2. ศาลเจ้าอิสึคุชิมะศาลเจ้าอิสึคุชิมะเป็นศาลเจ้าโบราณมีอายุเก่าแก่หลายศตวรรษตั้งอยู่บนเกาะอิสึคุชิมะในฮิโรชิมะมักจะถูกเรียกว่าเกาะมิยาจิมะซึ่งแปลว่าเกาะศาลเจ้าแทนเนื่องมาจากชื่อเสียงของศาลเจ้าอิสึคุชิมะที่มีเอกลักษณ์คือประตูโทริอิลอยน้ำเกาะมิยาจิมะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชินโตมาอย่างยาวนานมียอดเขาที่สูงที่สุดคือยอดเขามิเซนที่เป็นที่เคารพบูชามาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 6ก่อนที่ในปี 1168ไทระโนะคิโยโมริบุรุษผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของญี่ปุ่นจากช่วงปลายยุคเฮอันจะเลือกเกาะนี้ให้เป็นที่ตั้งศาลเจ้าประจำตระกูลของเขาและสร้างศาลเจ้าอิสึคุชิมะขึ้นมาเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นของศาลเจ้าแห่งนี้ได้แก่ประตูโทริอิที่ตั้งอยู่ในทะเลเซโตะในซึ่งในช่วงน้ำขึ้นจะมองดูเหมือนกำลังลอยน้ำอยู่ส่วนเวลาน้ำลงผู้เยี่ยมชมสามารถเดินลงไปชมประตูโทริอิได้อย่างใกล้ชิดบริเวณด้านในศาลเจ้าอิสึคุชิมะประกอบไปด้วยอาคารหลายหลังเช่นห้องสวดมนต์ห้องโถงหลักและเวทีสำหรับละครโนซึ่งเป็นการแสดงดั้งเดิมของญี่ปุ่นในพิธีสักการะของชินโตห้องเหล่านี้เชื่อมต่อกันด้วยทางเดินไม้กระดานที่มีเสาค้ำตั้งอยู่เหนือทะเลมีทางเดินรอบบริเวณปากน้ำผู้มาเยือนสามารถเดินเยี่ยมชมศาลเจ้าพร้อมมองออกไปยังทิวทัศน์อันสวยงามของทะเลเซโตะในหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจะมีการประดับไฟรอบศาลเจ้าเป็นภาพฉากหลังที่งดงามสำหรับแขกที่มาพักในเรียวกังที่พักแบบดั้งเดิมสไตล์ญี่ปุ่นในบริเวณนั้นซึ่งสามารถออกมาเดินเล่นในชุดยูกาตะและสวมรองเท้าแตะเกตะเพื่อซึมซับกับบรรยากาศแบบย้อนยุค
นอกจากนี้ยังมีบริการล่องเรือไปยังใกล้ประตูโทริอิและชมวิวรอบๆอ่าวอีกด้วย 3. ศาลเจ้าโทโชกุศาลเจ้าโทโชกุสร้างขึ้นในปี 1617 เพื่อเป็นอนุสรณ์และสุสานอันงดงามของโทกุงาวะอิเอยาสุโชกุนคนแรกของตระกูลโทกุงาวะซึ่งปกครองญี่ปุ่นมานานกว่า 250 ปีในสมัยเอโดะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เจริญรุ่งเรืองและสงบสุขที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นโบราณจนถึงปี 1868 ภายหลังจากที่โทกุงาวะอิเอยาสุเสียชีวิตลงผู้คนได้นับถือเขาในฐานะเทพแห่งแสงตะวันออกผู้ยิ่งใหญ่เดิมทีศาลเจ้าโทโชกุสร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายก่อนที่จะขยับขยายให้กลายเป็นอาคารหลังงามตระการตาในเวลาต่อมาโดยอิเอมิยาสึผู้เป็นหลานชายศาลเจ้าประกอบไปด้วยอาคารมากกว่า10หลังล้อมรอบด้วยต้นไม้ร่มรื่นมีการแกะสลักไม้และใช้แผ่นทองคำเปลวจำนวนมากเพื่อตกแต่งอาคารอย่างวิจิตรงดงามในลักษณะที่ไม่สามารถพบเห็นได้จากที่อื่นทั้งยังประกอบไปด้วยประติมากรรมกว่า 5,100 ชิ้นนอกจากนี้ยังมีเจดีย์5ชั้นที่สวยงามหน้าประตูทางเข้าหลักชั้นทั้ง5ของเจดีย์สื่อถึงธาตุต่างๆได้แก่ดินน้ำลมไฟและอากาศธาตุหรือความว่างเปล่าและงานแกะสลักไม้รูปลิง3ตัวผู้รอบรู้ซึ่งกำลังปิดตาปากและหูสื่อถึงการเลี่ยงไม่มองดูสิ่งที่ชั่วร้ายไม่พูดสิ่งที่ชั่วร้ายและไม่รับฟังสิ่งที่ชั่วร้ายนั่นเองจุดเด่นของศาลเจ้าโทโชกุคือมีทั้งองค์ประกอบของความเป็นชินโตและพุทธผสมผสานกันสามารถพบเห็นได้ตามวัดและศาลเจ้าในสมัยโบราณจนกระทั่งสมัยเมจิได้มีคำสั่งให้ถอดองค์ประกอบของศาสนาพุทธออกจากศาลเจ้าชินโตแต่ว่าที่ศาลเจ้าโทโชกุแห่งนี้ลักษณะของชินโตและพุทธประสานรวมเข้าด้วยกันจนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ภายในอาคารหลักของศาลเจ้าโทโชกุประกอบไปด้วยห้องสวดมนต์หรือไฮเดนที่เชื่อมต่อกับห้องโถงหลักหรือฮอนเดนที่อุทิศให้กับดวงวิญญาณของอิเอยาสุและบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์อดีตผู้นำที่มีอิทธิพลมากที่สุดอีก2คนของญี่ปุ่นได้แก่โทโยโทมิฮิเดโยชิและมินาโมโตะโยริโตโมะทางด้านขวาของอาคารหลักยังเป็นที่ตั้งของประตูซากาชิตามงซึ่งมีงานไม้แกะสลักอันโด่งดังเรียกว่าเนมูริเนโกะหรือแมวหลับต่อด้วยบันไดทางเดินซึ่งทอดยาวผ่านป่าไปยังสุสานของโทกุงาวะอิเอยาสุบริเวณใกล้เคียงเป็นพิพิธภัณฑ์นิโกะโทโชกุซึ่งจัดแสดงสิ่งของส่วนตัวของโชกุนโทกุงาวะอิเอยาสุผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่ชุดเกราะดาบไปจนถึงจดหมายและชุดเครื่องเขียน 4. ศาลเจ้าอิซุโมะไทชะศาลเจ้าอิซุโมะไทชะเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่นตั้งอยู่ในภูมิภาคอิซุโมะจังหวัดชิมาเนะและถือเป็นหนึ่งในศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นไม่ทราบแน่ชัดว่าสร้างขึ้นเมื่อใดแต่บันทึกในประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของญี่ปุ่นซึ่งเขียนขึ้นในศตวรรษที่ 8 หรือราว 1,300 ปีก่อนก็มีการกล่าวถึงศาลเจ้านี้เอาไว้คามิหรือเทพเจ้าหลักที่สถิตอยู่ที่ศาลเจ้าอิซุโมะไทชะคือโอคุนินุชิซึ่งเป็นเทพที่ได้รับการยอมรับนับถืออย่างมากปรากฏรูปปั้นให้เห็นเป็นจำนวนมากตลอดทางไปยังศาลเจ้าตามตำนานโอคุนินุชิเป็นผู้สร้างดินแดนญี่ปุ่นและเป็นผู้ปกครองอิซุโมะทั้งยังเป็นที่รู้จักในนามเทพแห่งความสัมพันธ์อันดีและการแต่งงานผู้มาเยือนจึงมักมาขอพรเพื่อให้สมหวังในความรักทางเข้าหลักไปยังศาลเจ้าเริ่มต้นที่ประตูโทริขนาดยักษ์และถนนที่เรียงรายไปด้วยร้านค้าร้านอาหารและเส้นทางลงจากเนินที่นำไปสู่ทางเดินมัตสึโนะซันโดะที่แบ่งออกเป็น3ช่องทางผู้มาเยือนจะต้องงดเว้นการเดินบนทางเดินเส้นกลางเพราะเชื่อกันว่าเป็นเส้นทางที่สงวนไว้สำหรับเหล่าทวยเทพตามความเชื่อของชินโตทุกวันที่10ถึงวันที่17ของเดือน10ตามปฏิทินจักรคติซึ่งส่วนใหญ่จะตกช่วงเดือนพฤศจิกายนเทพเจ้าของชินโตจากทั่วทั้งแดนดินจะมารวมตัวกันที่ศาลเจ้าอิซุโมะไทชะเพื่อหารือกันเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาลและการจับคู่ด้วยเหตุนี้เองเดือน10ในญี่ปุ่นจึงถือเป็นคันนะสุกิหรือเดือนไร้เทพยกเว้นในอิซุโมะที่เป็นคามิอาริชุกิหรือเดือนที่มีเทพโดยจะมีการจัดเทศกาลคามิอาริเพื่อต้อนรับเทพเจ้าในช่วงเวลานี้บริเวณหน้าไฮเดนหรือหอสักการะจะพบกับชิเมนาวะเชือกฟางศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นเป็นสัญลักษณ์ของการดำรงอยู่ของเทพเจ้าและการแยกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ออกจากดินแดนมนุษย์ชิเมนาวะขนาดใหญ่ถือเป็นลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถพบได้ตามศาลเจ้าต่างๆของภูมิภาคอิซุโมะนอกจากนี้ฮอนเดนหรือโถงหลักของศาลเจ้าแห่งนี้
ยังถือเป็นอาคารศาลเจ้าที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นมีความสูงถึง24เมตรตั้งอยู่บนเสาขนาดใหญ่ในรูปแบบของสถาปัตยกรรมโบราณของพื้นเมืองที่เรียกว่าไทซะซุคุริซึ่งเกิดขึ้นก่อนการมาถึงของศาสนาพุทธในญี่ปุ่นและก่อนการรับอิทธิพลจากวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามารอบรั้วด้านนอกยังมีวิหารไม้จูกุชะซึ่งถือเป็นที่พำนักสำหรับเทพเจ้าจากทุกสารทิศที่เดินทางมาประชุมกันที่ศาลเจ้าอิซุโมะไทชะแห่งนี้ 5. ศาลเจ้าชั้นในศาลเจ้าชั้นในเป็นหนึ่งในสองศาลเจ้าหลักของศาลเจ้าอิเซะตั้งอยู่ในเมืองอิเซะมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าศาลเจ้าโคไตเชื่อกันว่าสร้างขึ้นเมื่อกว่า 2,000 ปีมาแล้วถือเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในญี่ปุ่นโดยเป็นที่สถิตของอามาเทราสึโอมิคามิหรือเทพีแห่งดวงอาทิตย์เทพผู้เป็นที่นับถือมากที่สุดของชินโตอาคารหลักของศาลเจ้าชั้นในมีลักษณะคล้ายยุ้งข้าวโบราณภายใต้สถาปัตยกรรมดั้งเดิมที่แทบไม่ได้รับอิทธิพลจากแผ่นดินใหญ่และถูกสร้างขึ้นก่อนการเผยแผ่พุทธศาสนาตามธรรมเนียมปฏิบัติแล้วทั้งศาลเจ้าชั้นในและชั้นนอกที่รวมกันเป็นศาลเจ้าอิเซะจะได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ทุกๆ20 ปีโดยการบูรณะใหม่ครั้งที่63จะเริ่มต้นขึ้นในปี 2063 การเยี่ยมชมศาลเจ้าชั้นในใช้เวลาประมาณ 60-90 นาทีเริ่มต้นที่สะพานอุจิที่ทอดยาวประมาณ100 เมตรพาดผ่านแม่น้ำอิซุสึกาวะอันศักดิ์สิทธิ์โดยที่ปลายสะพานแต่ละด้านจะมีประตูโทรอิขนาดใหญ่นำไปสู่ทางเดินของศาลเจ้าที่ปูด้วยก้อนกรวดอย่างเรียบง่ายรายล้อมไปด้วยป่าอันเงียบสงบผู้มาเยือนมักจะไปชำระร่างกายที่ริมน้ำโดยใช้น้ำจากแม่น้ำอิซุสึกาวะอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนจะไปที่ห้องโถงหลักซึ่งเป็นที่สถิตของเทพีแห่งดวงอาทิตย์ซึ่งจะสามารถมองเห็นได้เพียงบางส่วนเท่านั้นและไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปบริเวณหลังคาของห้องโถงหลักมีการใช้ไม้งามตกแต่งตรงปลายหลังคาเรียกว่าจิกิและใช้คานไม้ตัดเป็นแนวนอนจำนวน10 คานเรียกว่าคัตสึโอกิบริเวณศาลเจ้าชั้นในยังมีศาลเจ้าอีกหลายแห่งเช่นคาซาฮิโนะมิโนมิยะเป็นที่สถิตของเทพแห่งลมรวมถึงมิชิโนะมิคุระหรือยุ้งข้าวโบราณใช้สำหรับเก็บข้าวซึ่งเป็นเครื่องสักการะแด่เทพเจ้านั่นเอง